ตอนที่1753โลกที่ล้มเหลววินาทีที่หวังหลินหายตัวไปควันสีดำรอบเตาหลอมเริ่มหมุนอย่างรวดเร็วและส่งเสียงคำรามระลอกคลื่นสีดำแผ่กระจายออกมาจากเตาหลอมโลกที่นี่เริ่มบิดเบือนราวกับมีเงานับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นมาใบหน้าหนึ่งค่อยๆผุดขึ้นตรงส่วนหน้าของเตาหลอมใบหน้านี้ใหญ่โตและใช้พื้นที่เกือบครึ่งส่วนของเตาหลอมแม้ใบหน้าจะดูพร่ามัวแต่หากมองไกลๆจะเห็นได้ว่ามันคือใบหน้าของหวังหลินเตาหลอมคือแกนกลางของถ้ำทั้งยังลึกลับมากใครก็ตามที่เข้าไปจะมีใบหน้าปรากฏขึ้นบนเตาหลอมราวกับเป็นผนึกวิญญาณสิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าหวังหลินในตอนนี้คือโลกสีดำทมิฬดูไร้ที่สิ้นสุดแต่เขาก็คล้ายจะสามารถก้าวข้ามได้ในอึดใจเดียวในโลกนี้มีของอยู่สิ่งเดียวนั่นคือดอกไม้สีเหลืองขนาดใหญ่พื้นดินคือรากของมันท้องฟ้าคือใบไม้ของมันดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานกลายเป็นโลกของมันเองดอกไม้นี้เรียบง่ายมากและมีอยู่เพียง5 กลีบเท่านั้นมันไม่มีกลิ่นหอมแต่หากมองดูที่ดอกไม้จะเห็นภาพมายาที่ไม่มีอยู่จริงบนดอกไม้ยักย้ายมีน้ำค้างขนาดพอเหมาะอยู่ทั้งสิ้น300 หยดน้ำค้างทั้ง300 หยดเปล่งประกายเจิดจ้าราวกับภาพนี้เป็นแค่ความฝันหวังหลินยืนอยู่โดยมีดอกไม้อยู่ตรงหน้าจ้องมองดอกไม้ด้วยความสงบนิ่งเขามีวิญญาณดวงที่3อยู่แม้จะไม่ได้ผสานกับมันอย่างสมบูรณ์แต่ก็สามารถเข้าไปเห็นความทรงจำและข้อมูลเกี่ยวกับแกนกลางของถ้ำได้นี่ต้องเป็นโลกที่ล้มเหลวทั้ง300 แห่งหวังหลินพึมพำในความทรงจำของวิญญาณดวงที่3นี่คือแกนกลางของถ้ำและเป็นจุดที่ราชันเทพสีรุ้งเข้าไปปิดด่านบ่มเพาะเมื่อได้รับความเสียหายกลไกป้องกันจึงเปิดใช้งานเพื่อป้องกันไม่ให้คนเข้าไปแต่เนื่องด้วยการตายของราชันเทพสีรุ้งมีผู้บุกรุกอย่างเหลียนเต้าเฟยและศิษย์สำนักเจ็ดเต๋าที่ทรยศพร้อมกับเหล่านางสนมการป้องกันส่วนมากจึงถูกทำลายและบางส่วนก็เปลี่ยนแปลงไปหวังหลินกังวลเรื่องการเปลี่ยนแปลงจากความทรงจำของวิญญาณดวงที่3พอเขาได้เห็นดอกไม้สีเหลืองและน้ำค้างทั้ง300 หยดจึงผ่อนคลายลงดูเหมือนดอกไม้แรกยังเหมือนในความทรงจำจากวิญญาณดวงที่3ที่นี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงโลกที่ล้มเหลวทั้ง300ใบหวังหลินรู้มาจากความทรงจำของวิญญาณดวงที่3ตอนที่ราชันเทพสีรุ้งพยายามสร้างโลกถ้ำขึ้นมาในครั้งแรกเขาล้มเหลวไปถึง300 ครั้งแม้ทั้ง300 ครั้งจะล้มเหลวโลกที่สร้างขึ้นก็ยังอยู่แม้จะไม่สมบูรณ์และขาดธาตุที่จำเป็นจำนวนมากพวกมันก็ยังอยู่พวกมันไม่ได้ถูกราชันเทพสีรุ้งนำมาใช้ท้ายที่สุดเขาได้สร้างโลกใบที่301ขึ้นมาซึ่งกลายเป็นโลกค่ำในวันนี้ราชันเทพสีรุ้งไม่ยอมละทิ้งความล้มเหลวทั้ง300ใบนี้ดังนั้นจึงหลอมพวกมันให้ปกป้องที่นี่เปลี่ยนกลายเป็นน้ำค้างทั้ง300 หยดหากราชันเทพสีรุ้งยังมีชีวิตอยู่สัมพัสวินของเขาสามารถแผ่กระจายเข้าไปในโลกพวกนี้และเปลี่ยนบางส่วนให้กลายเป็นเต่าได้น้ำค้างทุกหยดมีโลกของมันเองในเมื่อโลกล้มเหลวทั้ง300แห่งยังอยู่เช่นนั้นข้าจำเป็นต้องเปลี่ยนแผนเล็กน้อยมันสามารถกลายเป็นสนามไล่ล่าในรอบแรกได้ข้าในตอนนี้ไม่สามารถไล่ล่าเซียนเต่าสีรุ้งและผีเท่าจางได้แต่คนอื่นนั้นด้วยการใช้โลกล้มเหลวทั้ง300นี้ข้ามั่นใจว่าสามารถสังหารได้บางส่วนยิ่งข้าสังหารมากขึ้นพลังของข้าในการต่อกรกับวิญญาณที่เหลืออีก2 ดวงจะเพิ่มพูนขึ้นมหาศาลหวังหลินดวงตาส่องสว่างมีความลับเกี่ยวกับถ้ำแห่งนี้ซ่อนอยู่ในวิญญาณดวงที่3ความลับนี้เป็นเรื่องที่คนนอกไม่มีทางรู้ลืมเรื่องเซียนเต่าสีรุ้งและผีเท่าจางที่ไม่มีความทรงจำไปได้เลยแม้กระทั่ง4 ขุนพลและนางสนมก็ไม่ทราบมันคือเพศตายสุดยอดของราชันเทพสีรุ้งที่ทิ้งเอาไว้ในโลกถ้ำแห่งนี้ถ้าไม่ใช่เพราะมีเหรียญเต้าเฟยปรากฏตัวขึ้นมาฉับพลันเกินไปและเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสราชันเทพสีรุ้งคงไม่ต้องอัญเชิญเต่าแห่งสวรรค์เข้ามากลืนกินเหรียญเต้าเฟยผลลัพธ์ของสงครามเมื่อคราวนั้นคงแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเป็นเพราะความลับนี้หวังหลินจึงมั่นใจในการเริ่มเกมไล่ล่าอีกทั้งด้วยไพ่ตายนี้เขาจำเป็นต้องสังหารคนที่เข้ามาที่นี่ให้มากพอโลกที่ล้มเหลวทั้ง300ใบน่าสนใจมากหวังหลินดวงตาส่องสว่างและก้าวออกไปเดินเข้าไปใกล้ดอกไม้และเข้าไปในน้ำค้างหนึ่งในนั้นระลอกคลื่นดังสะท้อนออกมาบนหยดน้ำค้างราวกับมีวังวนปรากฏขึ้นหวังหลินหายตัวเข้าไประลอกคลื่นสงบลงอย่างช้าๆหยดน้ำค้างไม่ได้ดูใหญ่นักแต่มีอีกโลกหนึ่งข้างในโลกใบนั้นขยายออกไปไม่รู้จบแม้จะมีความคิดในการเข้าไปพอเห็นทุกอย่างแล้วเขายังตกตะลึงเพราะอยู่ในดาราจักรดวงดาวอีกแห่งดาราจักรแห่งนี้ส่องสว่างและเต็มไปด้วยกลุ่มก๊าซแต่มันเงียบสงัดไร้ร่องรอยของสิ่งมีชีวิตหวังหลินส่งสัมพัสวินแผ่กระจายผ่านเข้าไปในดาราจักรขนาดของมันเทียบเท่าดาราจักรฟ้ากระจ่างและไม่มีดาวเคราะห์มากนักมีทั้งสิ้นอยู่9 ดวงกระนั้นก็ไม่มีพลังชีวิตใดโผล่ออกมาพวกมันไม่มีอะไรเลยต้องขอบคุณความทรงจำของวิญญาณดวงที่3หวังหลินจึงรู้ว่าโลกที่ล้มเหลวทั้ง300ไปได้แบ่งออกเป็น3แบบอย่างคร่าวๆรูปแบบแรกคือเอาไว้เก็บอสูรเทพที่ราชันเทพสีรุ้งนำมาจากแผ่นดินเซียนดาราตลอดหลายพันหลายหมื่นปีที่ผ่านมาพวกมันนั้นตายหรือไม่ก็กลายพันธุ์ไปเป็นอย่างอื่นที่ทรงพลังขึ้นรูปแบบที่2คือกลุ่มคนธรรมดาที่เขาจับมาจากแผ่นดินเซียนดาราเขายอมให้แพร่พันธุ์ได้ที่นี่และเฝ้าสังเกตในระยะยาวพยายามใช้วิธีนี้เพื่อศึกษาถึงความลับของเต่าแห่งสวรรค์
ส่วนรูปแบบที่3โลกแบบนี้ไม่มีคนไม่มีอสูรและไม่มีสิ่งมีชีวิตแม้แต่กฎของโลกก็ไม่ได้ตั้งเอาไว้เมื่อศัตรูทะลวงเข้ามาข้างในราชันเทพสีรุ้งจะตั้งกฎขึ้นมาต่อกรกับศัตรูรูปแบบที่3ยังแบ่งออกเป็น2ประเภทแรกคือโลกที่ราชันเทพสีรุ้งไม่เคยตั้งกฎใดๆไว้เลยและอีกประเภทคือโลกที่เขาตั้งกฎเอาไว้แล้วและพวกมันก็ประคองตัวเองมาหลายพันหลายหมื่นปีหากไม่ใช่คนที่ทรงพลังเท่าเหรียญต้าเฟยและมีร่างเทพตมตะการทะลวงผ่านโลกทั้ง300ใบพวกนี้ยังต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาลหากไม่ระมัดระวังเพียงนิดเดียวคงได้ตายที่นี่โดยเฉพาะคนที่ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นในโลกรูปแบบแรกนั่นถือว่าเป็นสถานที่อันตรายเลยทีเดียวความเข้าใจเกี่ยวกับโลกที่ล้มเหลวทั้ง300ใบพวกนี้ไม่ได้สมบูรณ์นักเพราะเขาไม่ได้ผสานกับวิญญาณดวงที่3ทั้งหมดเขารู้ข้อมูลเพียง7-8ใน10ส่วนเท่านั้นหวังหลินมองไปรอบๆด้วยสายตาเปล่งประกายที่นี่น่าจะเป็นโลกรูปแบบที่3ข้าเพียงไม่รู้ว่ามันเป็นประเภทแรกหรือประเภทที่2หวังหลินก้าวทะยานออกไปและมุ่งหน้าด้วยความเร็วสูงมากหวังหลินปรากฏร่างขึ้นภายในดาวเคราะห์ทั้ง9ดวงเคลื่อนทะยานผ่านอย่างรวดเร็วราวกับกำลังมองหาอะไรบางอย่างแต่ท้ายที่สุดก็ยังหาไม่พบเวลาผ่านไปอย่างช้าๆหวังหลินเข้ามาแล้วได้ครึ่งชั่วโมงรวมเวลาที่เขาวางเขตอาคมด้วยแล้วจึงเหลืออยู่ไม่มากนักหวังหลินยืนอยู่ดาวเคราะห์ดวงที่9และขมวดคิ้ววิญญาณดวงที่3ไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับการสร้างกฎดูเหมือนราชันเทพสีรุ้งแค่ต้องแผ่กระจายสัมพัสวินก็สามารถเปลี่ยนแปลงกฎของโลกรูปแบบที่3ได้ชั่วขณะต่อมาหวังหลินแผ่กระจายสัมผัสวิญญาณออกไปและกวาดผ่านทั่วบริเวณอีกครั้งจากนั้นดวงตาจึงรีแคบฉับพลันเขาสัมผัสถึงระลอกคลื่นที่มองไม่เห็นแผ่กระจายไปในอวกาศระลอกคลื่นนี้ดูเหมือนส่งเสียงดังกึกก้องอย่างต่อเนื่องแต่มันซ่อนตัวเป็นอย่างดีจนยากจะตรวจจับได้หวังหลินดวงตาส่องสว่างขึ้นและสังเกตไปที่ระลอกคลื่นขณะที่ช่วงเวลาครึ่งชั่วโมงกำลังจบเขาจึงสัมผัสระลอกคลื่นนั้นออกมาจากดาวดวงที่5หวังหลินหายว่าไปทันทีและปรากฏตัวในดาวเคราะห์ดวงที่5มุ่งหน้าสู่ยอดเขาหัวโล้นราวกับกระบี่แทงถึงก้อนเมฆหวังหลินดวงตาส่องสว่างระลอกคลื่นที่เขาสัมผัสได้มันออกมาจากภูเขาลูกนี้น่าจะเป็นที่นี่หวังหลินใช้สัมผัสวิญญาณจับจ้องไปในภูเขาแต่ไม่ว่าจะตรวจสอบอย่างไรมันก็ดูธรรมดามากข้าจะรู้เมื่อได้ลองข้าเป็นคนแรกที่เข้ามาในโลกนี้และสร้างกฎเอาไว้ข่มสายโลหิตเทพทั้งหมดหวังหลินส่งข้อความออกไปยังภูเขาเมื่อข้อความนี้ส่งออกไปโลกจึงสั่นสะเทือนดาวเคราะห์สั่นไหวอย่างรุนแรงราวกับกำลังพังทลายกฎที่ซ่อนตัวไว้คล้ายจะปรากฏขึ้นมาแต่ขณะที่มันกำลังโผล่ออกมากลับมีเสียงดังสนั่นและทุกอย่างสงบลงหวังหลินยังลอยอยู่ตรงนั้นและขมวดคิ้วโลกล้มเหลวแห่งนี้ไม่มีพลังในการสร้างกฎขนาดนั้นเช่นนั้นก็เปลี่ยนมันเป็นอย่างอื่นขณะที่หวังหลินกำลังตั้งกฎขึ้นมาใหม่พายุรอบประตูได้หายไปแล้วประตูสู่แกนกลางของถ้ำเปิดออกอย่างสมบูรณ์เซียนเต่าสีรุ้งและผีเท้าจางพุ่งเข้ามาข้างในส่วนคนที่เหลือด้านนอกกำลังเข้ามากันเรื่อยๆเซียนเต่าสีรุ้งเข้ามาก่อนเป็นคนแรกเขามองไปรอบๆก่อนจะขมวดคิ้วพุ่งทะยานผ่านซากปรักหักพังเข้าสู่เตาหลอมซากปรักหักพังพวกนี้ไม่ได้ตอบสนองใส่เขาและเขาก็หายตัวเข้าไปในเตาหลอมผีเท้าจางตามมาติดๆและหายตัวเข้าไปในเตาหลอมเช่นกันด้านซ้ายและด้านขวาของเตาหลอมมีใบหน้าของเซียนเต่าสีรุ้งและผีเท้าจางปรากฏขึ้นมาใบหน้าของทั้งคู่ถูกห่อหุ้มด้วยควันสีดำและดูน่าหวาดกลัวเล็กน้อยคนที่3ที่เข้ามาในนี้คือราชันขณะที่เขากำลังก้าวผ่านซากปรักหักพังสีหน้าท่าทางพลันเปลี่ยนไปและหยุดลงดวงตาส่องสว่างฝ่ามือสร้างผนึกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองให้ล่องหนเพื่อหลบซ่อนด้านหลังเป็นปรมาจารย์เต่าความฝันดวงตาหรี่แคบมองไปยังซากปรักหักพังด้านล่างเผยรอยยิ้มขึ้นมาและก้าวไปข้างหน้าจนกระทั่งเข้าสู่เตาหลอมแต่ซากปรักหักพังด้านล่างเขาไม่เปลี่ยนแปลงเลยราชันที่ซ่อนตัวอยู่ข้างๆจึงอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วตอนที่1754สร้างกฎไม่นานนัก4ขุนพลและศิษย์สำนัก7เต๋าก็เข้ามารวมถึงเหล่านางสนมจักรพรรดิเทพโดยเมื่อคนทั้งหลายเข้ามาจึงมีสีหน้าซับซ้อนอธิบายไม่ถูกไปตามๆกันเทพหนึ่งในนั้นที่มาจากแผ่นดินเซียนดาราพลันถอนหายใจและทะยานไปข้างหน้าเขาเข้าไปใกล้เตาหลอมโดยไม่ได้กระตุ้นเขตอาคมอันใดที่นี่ด้านหลังเขานั้นคนอื่นๆกลับมองดูซากปรักหักพังด้านล่างบางส่วนรีตาและหยุดลงหลายคนติดตามเทพตนนั้นและเข้าสู่ซากปรักหักพังทว่าขณะที่เข้าไปสีหน้าท่าทางพลันเปลี่ยนแปลงเส้นสีแดงผุดขึ้นมาเปล่งแสงเรืองรองและกักขังพวกเขาไว้ข้างในเส้นสีแดงที่ปรากฏขึ้นมาเหนือซากปรักหักพังส่งเสียงดังสนั่นก่อตัวเป็นสิ่งกีดขวางคนที่เข้าไปส่งเสียงร้องโหยหวนและรีบถอยหนีเทพที่ผ่านไปอย่างปลอดภัยถึงกับตกตะลึงกับเรื่องที่เกิดขึ้นเขาหันกลับมาเห็นเส้นสีแดงเข้าปิดบังทัศนวิสัยมันทำให้หูของเขาส่งเสียงอื้ออึงเขาลังเลและรีบเข้าไปในเตาหลอมราชันที่ซ่อนตัวอยู่ถึงกับดวงตาส่องสว่างและเย้ยเย้ยศิษย์สำนัก7เต๋าที่ผ่านซากปรักหักพังเข้าไปในเตาหลอมได้ถือว่าโชคช่วยเขาเป็นชายชราและมีระดับบ่มเพาะไม่สูงมากเขาเห็นดอกไม้ยักย้ายเบื้องหน้าพร้อมกับหยดน้ำค้างทั้ง300หยด
คน3 คนที่เข้าไปก่อนเขาได้หายตัวไปแล้วเขาลังเลสายตามองดูดอกไม้อยู่นานก่อนจะหยิบหยดน้ำค้างขึ้นมา1 หยดและเข้าไปขณะที่ชายชรากำลังเข้าไปหวังหลินซึ่งกำลังนั่งอยู่บนยอดเขาพลันมองไปยังท้องฟ้าทันทีคนแรกเข้ามาแล้วน่าเสียดายที่ระดับบ่มเพาะไม่สูงมากการมาที่นี่ได้ด้วยระดับบ่มเพาะต่ำต้อยดูเหมือนละเลยคำเตือนของข้าก่อนหน้านี้รนหาที่ตายแท้ๆไม่ใช่เขาเป็นหนูทดลองกฎที่ข้าสร้างที่นี่ดีกว่าหวังหลินมีแววตาวาวโรสัมพัสวินแผ่กระจายออกไปและค้นพบวังวนที่ปรากฏขึ้นในท้องฟ้าวังวนหมุนอย่างต่อเนื่องจนมีภาพเลือนลางโผล่อย่างช้าๆพอร่างที่ปรากฏขึ้นมาสมบูรณ์แบบวังวนจึงหายไปร่างนี้คือชายชราผู้โชคดีจากสำนัก7 เต๋าขณะที่เขาปรากฏตัวจึงระมัดระวังและแผ่กระจายสัมผัสวิญญาณออกไปแต่ด้วยระดับบ่มเพาะของเขาจึงไม่สามารถหาหวังหลินได้พบเขาขมวดคิ้วและลังเลอยู่เล็กน้อยก้าวทะยานออกไปและกำลังออกห่างทว่าสีหน้าพลันเปลี่ยนเมื่อก้าวเท้าเขาเหยียบย่ำลงไปใส่ความว่างเปล่าและฟุบตกลงอย่างรวดเร็วการเปลี่ยนแปลงฉับพลันนี้ทำให้ชายชราถึงกับตกตะลึงโดยสิ้นเชิงจากนั้นใบหน้าจึงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเนื่องจากสูญเสียความสามารถในการเหาะเหินแม้จะปลดปล่อยระดับบ่มเพาะออกมาก็ไม่สามารถหยุดยั้งร่างกายไม่ให้ร่วงหล่นได้หวังหลินดวงตาเปล่งประกายอยู่ตรงยอดเขามีประสิทธิภาพดีจริงๆโลกที่ล้มเหลวช่างน่าสนใจเสียดายที่หลังจากลองไปหลายกฎมีเพียงกฎที่หยุดการเหาะเหินถึงใช้งานได้มันไม่ส่งผลกระทบต่อสมบัติและขึ้นอยู่กับระดับบ่มเพาะของเป้าหมายเวลาที่ส่งผลก็แตกต่างกันอีกหวังหลินสะบัดแขนขวามีแสงโลหิตกระพริบขึ้นมากระบี่โลหิตพุ่งทะยานออกไปและหายวับเข้าสู่ชายชราด้วยความเร็วของกระบี่โลหิตและพลังของวิชาหวังหลินมันเพิ่มความเร็วถึงระดับบิดมิติพริบตาเดียวปรากฏตัวด้านล่างชายชราไปแล้วชายชราตื่นตระหนกขณะที่ร่วงหล่นจึงส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงบรรยากาศเสียงประตูออกมาจากรอบร่างกายเขาระงับอาการตื่นตระหนกที่ไม่เคยเจอเอาไว้และสะบัดแขนดึงผู้กันขึ้นมามันลอยไปด้านล่างและยกเขาขึ้นไปชายชราหน้าซีดแม้แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงสูญเสียความสามารถในการเหาะเหินไปได้อย่างไรก็ตามก่อนจะทันได้คิดอะไรแสงโลหิตกระพริบว่าผู้กันที่ยกเขาขึ้นไปถูกกระบี่แทงจนทะลุถึงกลางหน้าผากชายชรากระอักโลหิตออกมาคำโตตรงกลางหน้าผากมีโลหิตสาดกระจายจากนั้นร่างกายสั่นเทาและแตกสลายทันทีแม้แต่วิญญาณดั้งเดิมยังแตกสลายและตายอยู่ตรงนั้นวินาทีที่เขาตายหวังหลินสร้างผนึกและชี้ไปที่ท้องฟ้าวิญญาณดวงที่3ลอยออกมาห่อหุ้มผนึกที่เขาสร้างขึ้นข้าขอสังเวยร่างเนื้อและวิญญาณนั้นเข้าผสานไปในร่างนี้แขนสีดำปรากฏขึ้นมาด้านข้างชายชราที่ตายเมื่อครู่แขนสีดำห่อหุ้มไปด้วยควันและยื่นมือเข้าหาชายชราคว้าร่างเนื้อและวิญญาณอีกฝ่ายและหายวับไปในความว่างเปล่ากระบี่โลหิตตกลับมายังหวังหลินและส่งเสียงหึ่งหวังหลินลดมือลงและเก็บวิญญาณดวงที่3กลับเข้าไปในร่างแววตาเย็นเยียบข้าสัมผัสได้ว่าค่ายกลเขตอาคมได้สังหารไปแค่3 คนเท่านั้นรวมถึงคนผู้นี้ด้วยมันยิงอีกไกลหวังหลินขบคิดขัวขณะและหลับตาสัมผัสวิงของเขาเต็มไปทั่วท้องฟ้ารอคอยคนถัดไปเข้ามาหากไม่มีใครมาภายใน7 วันข้าคงต้องย้ายไปสู่โลกอื่นตอนนี้ทุกคนมาถึงตรงจุดดอกไม้แรกกันแล้วและมีหยดน้ำค้างทั้ง300 หยดหวังหลินกำลังรอคอยคนถัดเข้ามาที่โลกนี้วันเวลาผ่านไปอย่างช้าๆจนผ่านไปถึง5 วันช่วง5 วันนี้หวังหลินรอคอยและจมความคิดตัวเองไปในวิญญาณดวงที่3เพื่อพยายามดูดซับความทรงจำให้มากขึ้นขณะเดียวกันเขาก็ระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาหากคนที่2ที่เข้ามาคือเซียนเต่าสีรุ้งหรือผีเท่าจางเขาจะจากไปทันทีนั่นเป็นเหตุผลที่เขาตั้งกฎไม่ให้เหาะเหินเพราะด้วยกฎนี้เขาจะมีเวลามากพอให้ทะยานหนีไปน่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถตั้งกฎสายโลหิตเทพหรือตั้งให้ลองต่อสู้ได้แต่ก็ประเมินไว้แล้วว่าไม่มีโลกล้มเหลวใบไหนจะทำได้อีกทั้งพวกมันก็แค่โลกที่ล้มเหลวหวังหลินถอนหายใจหลังจากผ่านไปถึง5 วันในยามสายของวันที่6หวังหลินพลันมองขึ้นไปเห็นวังวนปรากฏขึ้นทางทิศตะวันออกของดาราจักรมีคนมาที่นี่จะเป็นใครกันหวังหลินยืนขึ้นและก้าวไปข้างหน้าหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแม้จะมีกฎป้องกันไม่ให้เหาะเหินแต่มันก็ยังมีเวลาจำกัดหวังหลินผ่านเวลาจำกัดไม่ให้เหาะเหินมาแล้วดังนั้นจึงไม่ส่งผลกระทบเขาก้าวออกไปจากวังวนกระบี่โลหิตสั่นระริกอยู่เบื้องหน้ามันกระหายเลือดแต่ก็ฉลาดดังนั้นจึงไม่ส่งเสียงหวังหลินดวงตาส่องสว่างขึ้นมาจ้องมองวังวนและสะบัดแขนขวาเขาและกระบี่โลหิตเลือนหายไปหวังหลินเตรียมการไว้แล้วหากเป็นเซียนเต่าสีรุ้งหรือผีเท่าจางเขาจะหนีไปอย่างไม่ลังเลวังวนส่งเสียงดังสนั่นและเร่งความเร็วขึ้นจนมองเห็นไม่ชัดเจนแต่มีร่างเลือนลาง3 คนกำลังปรากฏตัวขึ้นทั้ง3 คนนี้ไม่สามารถโดนโจมตีได้ในวังวนต้องรอให้วังวนหายไปเท่านั้นจึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการโจมตีแต่หวังหลินไม่เร่งรีบนักและมองดูใกล้ๆขณะที่ร่างทั้ง3ปรากฏตัวขึ้นหวังหลินตัดสินใจได้แล้วบางส่วนว่าไม่ใช่เซียนเต่าสีรุ้งหรือผีเท่าจางทว่าเขายังระมัดระวังและรอให้ทั้ง3ปรากฏชัดเจนไม่นานนักวังวนก็หายไปและเห็นคนทั้ง3ข้างในพอมองดูแล้วหวังหลินจึงมีจิตสังหารขึ้นมาทันที
ทั้ง3 คนสวมเสื้อผ้าแตกต่างจากคนของโลกทำชุดคลุมเต๋าที่สวมอยู่นั้นเหมือนกับชายชราก่อนหน้านี้เห็นได้ชัดว่ามาจากสำนัก7 เต๋าระดับบ่มเพาะแต่ละคนแตกต่างกันหนึ่งในนั้นอยู่ในขั้นสวรรค์ดับ0ระดับต้นอีก2 คนยังอยู่ในขั้นที่2ซึ่งเป็นระดับทะลวงสวรรค์ครั้งที่5เมื่อวังวนหายไปและทั้ง3ปรากฏตัวขึ้นชัดเจนหวังหลินจึงโจมตีกระบี่โลหิตท่องทะยานออกไปหวังหลินเข้าประชิดช่วงจังหวะนั้นดีเยี่ยนขณะที่ทั้ง3กำลังมองไปรอบๆและยังไม่กระจายสัมภสวินศีรษะของ1ในคนที่มีระดับบ่มเพาะอยู่ขั้นที่2พลันหลุดออกจากบ่ากระบี่โลหิตตัดศีรษะผ่านในจังหวะเดียวอีกคนถูกโลหิตของสหายร่วมสำนักกระเด็นใส่แต่ขณะที่กำลังจะถอยหนีด้วยความหวาดกลัวภาพทัศนวิสัยถูกร่างสีขาวปกคลุมดัชนีของหวังหลินร่อนลงประทับกลางหน้าผากร่างกายพังทลายเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นรวดเร็วเกินไปเพียงพริบตากลับตายไปแล้ว2 คนเซียนขั้นสวรรค์ดับ0ระดับต้นรีบล่าถอยโดยไม่ลังเลขณะเดียวกันยื่นมือไปด้านหลังคว้าก้านธูปและกำลังจะจุดแต่ขณะนั้นเขาส่งเสียงร้องออกมาก่อนจะได้จุดธูปพลันเริ่มร่วงหล่นจนสีหน้าเปลี่ยนไปมหาศาลแสงสีโลหิตกระพริบวาบจากนั้นหวังหลินสร้างผนึกประทับใส่เขาจากนั้นผนึกของหวังหลินกระแทกใส่เทพคนแรกที่ถูกกระบี่โลหิตตัดศีรษะเขากระอักโลหิตร่างกายพลันพังทลายใช้เวลาไม่เกิน3 ลมหายใจก็สังหารได้3 คนหวังหลินกำลังจะออกไปแต่ทันใดนั้นหยุดชะงักและมองไปด้านหลังจิตสังหารผุดขึ้นมาในแววตาอีกครั้งมีคนอื่นเข้ามาด้วยวังวนปรากฏขึ้นห่างออกไปหลายหมื่นลี้ร่างพร่าเลือนแต่ดูไม่เหมือนบุรุษมันเหมือนร่างของสตรีตอนที่1755ซื่อเจียเป็นนางหวังหลินเย่อเย้ยจิตสังหารในดวงตาเต็มเปี่ยมวังวนเริ่มหายไปหลังจากนั้นร่างเลือนลางข้างในพลันชัดเจนนางเป็นสตรีผู้มีเรือนผมสีฟ้าและสวมชุดราตรียาวสีม่วงนางงดงามมากหากคนธรรมดาเห็นนางคงตกหลุมรักอย่างแน่นอนแม้แต่เหล่าเซียนยังมีความคิดที่จะให้นางเป็นคู่ฝึกฝนนางคือซื่อเจียแห่งดาราจักรอัญเชิญทีนางสนมลำดับ7นางภักดีอย่างยิ่งต่อราชันเทพสีรุ้งไม่เหมือนนางสนมคนอื่นและกระทั่งได้พยายามสั่งการหวังหลินมาแล้วถ้าไม่ใช่เพราะนางกังวลเรื่องคันสลีกวงของหวังหลินนางคงพยายามสังหารเขาไปแล้วสตรีผู้นี้ไม่ได้อ่อนแอก่อนที่หวังหลินจะรู้แจ้งแก่นแท้เขตอาคมการต่อสู้กับนางถือได้ว่ายากมากนางแค่กังวลเรื่องคันสลีกวงเท่านั้นแต่ตอนนี้หวังหลินมีแก่นแท้เขตอาคมแล้วสายโลหิตเต๋าโบราณก็แข็งแกร่งกว่าเดิมและมีแขนขวาของเย่โม่รวมถึงกฎที่เขาได้วางเอาไว้สถานการณ์ตอนนี้จึงกลับตลปัดไปอย่างสิ้นเชิงหวังหลินมีพลังพอจะสังหารนางสนมลำดับ7ได้โดยไม่ต้องพึ่งคันสลีกวงผู้อาวุโสชิงหลินเคยบอกได้ว่าโลงศพเลี่ยงสวรรค์เป็นของนางคือนางสนมจักรพรรดิเทพดังนั้นต้องความรู้ความลับบางอย่างเกี่ยวกับที่นี่หวังหลินดวงตาส่องสว่างสะบัดแขนขวากระบี่โลหิตทะยานออกไปและหายวับไปในคราเดียวกระบี่โลหิตนั้นไม่ธรรมดามันไม่ได้ทำตัวเงียบแต่กลับส่งเสียงดังแหลมทะลุผ่านอากาศพุ่งทะยานเข้าหาร่างที่กำลังชัดเจนในวังวนเสียงดังเสียดแก้วหูทำให้ความคิดจิตใจสั่นไหวและต้องถอยไปหลายก้าวโดยไม่รู้ตัวทว่าซื่อเจียไม่ได้ถอยเมื่อทัศนวิสัยของนางชัดเจนจึงสัมผัสจึงจิตสังหารที่กำลังพุ่งเข้าหาได้นางได้ยินเสียงแสบแก้วหูและเห็นกระบี่โลหิตกำลังพุ่งมาใส่สีหน้าท่าทางของนางพลันเปลี่ยนไปและปรากฏจิตสังหารทันทีเขาอยู่นี่เองร่างกายสงบนิ่งไร้การเคลื่อนไหวแขนขวาโบกสะบัดปรากฏก้อนเมฆสีม่วงขึ้นมาและเปลี่ยนกลายเป็นฟีนิกซ์สีม่วงพุ่งทะยานเข้าหากระบี่โลหิตยามที่ทั้งสองปะทะกันจึงเกิดเสียงดังสนั่นกึกก้องดาราจักรสั่นสะเทือนพร้อมกับเกิดรอยแตกร้าวจำนวนมากและเริ่มพังทลายฟีนิกซ์สีม่วงพังทลายแต่กระบี่โลหิตไม่อาจทะยานเข้าไปข้างหน้าได้และถูกดันกลับมาวังวนที่หายไปด้านหลังซื่อเจียเริ่มหมุนอีกครั้งนางรู้ว่าหวังหลินใช้คันสลีกวงไปแล้วหลายครั้งแต่นางไม่รู้ว่าเขาใช้ได้อีกเท่าไรหลังจากลังเลอยู่ชั่วขณะนางยกแขนขวาขึ้นมาหยิบหินหยกเพื่อจะหนีและส่งข้อความออกไปเรียกคนให้เข้ามานางรู้ว่าหวังหลินมีวิชายับยั้งจึงตัดสินใจหนีทันทีด้วยการที่มีวังวนช่วยเหลือเพื่อกีดขวางเส้นทางวิชารวมถึงนางมีระดับบ่มเพาะสูงส่งจึงคิดว่าสามารถต้านทานได้นางเป็นคนเจ้าแผนการมากและระมัดระวังตัวเช่นกันจึงไม่ยอมเสี่ยงทว่าในขณะที่กำลังจะบีบหินหยกให้แตกร่างหวังหลินปรากฏตัวออกมาจากระยะไกลเอ่ยน้ำเสียงดังกึกก้องทั่วดาราจักรสมควรแล้วที่เป็นถึงนางสนมลำดับ7ที่ราชันเทพสีรุ้งชื่นชอบหวังหลินเอ่ยขึ้นฉับพลันแต่ซื่อเจียเข้าใจได้ทันทีหวังหลินเห็นว่านางไม่ได้ก้าวออกมาและยังคงนิ่งเฉยท่าทางประหลาดแบบนี้ได้บอกว่านางไม่เพียงแค่รู้เรื่องโลกที่ล้มเหลวทั้ง300ใบนางยังรู้ว่ากฎที่นี่ได้เปลี่ยนไปอย่างไรก็ตามไม่มีกฎใดเปิดใช้งานหากนางไม่เคลื่อนไหวซึ่งถ้าก้าวออกมานางจะเข้าสู่โลกใบนี้และได้รับผลกระทบจากกฎในทันทีหวังหลินเข้าใจเป็นอย่างดีซื่อเจียเองก็รู้เช่นกัน
นางเข้าใจดียิ่งกว่านางสนมคนอื่นๆนางไปโลกที่ล้มเหลวมาแล้วหลายสิบใบและไม่ได้เข้าไปแต่กระจายสัมผัสวิญญาณออกมาเพื่อล่อลวงให้คนมาหานางในเมื่อเจ้าอยากออกไปข้าจะไม่ไปส่งเจ้าแล้วกันหวังหลินมองดูหินหยกที่ซื่อเจียดึงออกมาเขาหันตัวกลับและจากไปแต่จิตใจมืดมนหวังหลินมองเห็นสิทธิ์สำนักเจ็ดเต๋านำก้านทูบออกมาตอนนี้ซื่อเจียก็นำหินหยกออกมาอีกเห็นได้ชัดว่าคนพวกนี้มีข้อตกลงกันก่อนที่จะเข้ามาที่นี่ทำให้แผนที่วางไว้ยากขึ้นอีกเล็กน้อยซื่อเจียระมัดระวังเกินไปหากนางเลือกที่จะหนีไปด้วยระดับบ่มเพาะของนางข้าก็ไม่สามารถรั้งนางไว้ที่นี่ได้แต่ไม่รู้หินหยกส่งข้อความหาเซียนเต่าสีรุ้งหรือผีเท่าจางหรือไม่จากที่นางพูดก่อนหน้านี้นางภักดีต่อราชันเทพสีรุ้งและสามารถติดต่อกับสี่ขุนพลได้นางอาจจะส่งข้อความหาพวกสี่ขุนพลถึงแม้จะเป็นเซียนเต่าสีรุ้งหรือผีเท่าจางก็ไม่สำคัญถ้าพวกนั้นเข้ามาฆ่าก็เตรียมการไว้แล้วมีแค่ซื่อเจียที่ระมัดระวังเกินไปหากครั้งนี้ข้าไม่สังหารนางก็จะยิ่งระมัดระวังมากขึ้นและการสังหารจะยิ่งยากกว่าเดิมส่วนคันซาลี่กวงก็ยังไม่ถึงเวลาใช้การเคลื่อนไหวของหวังหลินเปลี่ยนไปฉับพลันแต่ไม่นานเขาก็ซ่อนเอาไว้หวังหลินสะบัดแขนขวากระบี่โลหิตตกลับมาอยู่ข้างกายอย่างเงียบๆมันติดตามเขาออกไปไกลออกเห็นว่าหวังหลินกำลังจะหายไปซื่อเจียที่ยังอยู่ในวังวนจึงเริ่มลังเลนางไม่รู้ว่าควรจะส่งข้อความออกไปดีหรือไม่หวังหลินมีคันสลีกวงเขาเลือกจะไม่นำมันออกมาตอนที่เห็นหินหยกของข้าแต่เลือกที่จะจากไปเสียนี่ดูเหมือนเขารีบร้อนเล็กน้อยเป็นไปได้ว่าเขาบาดเจ็บตอนที่ต่อสู้กับคนอื่นก่อนข้ามาถึงก่อนหน้านี้เขาโจมตีด้วยกระบี่และไม่ได้มาเองส่วนสำคัญที่สุดคือกระบี่นั้นเสียงดังเกินไปราวกับให้คุณค่ามากกว่าการโจมตีเขาพยายามไล่ให้คนหนีไปหรือว่าบาดเจ็บสาหัสและไม่สามารถใช้คันซาลี่กวงได้เมื่อข้าก้าวออกไปอาจจะตกลงไปในกับดักหากข้าส่งข้อความออกไปและสิ่งที่ข้าคาดเดาเป็นเรื่องจริงสี่ขุนพลอาจจะสามารถชิงวิญญาณดวงที่สามมาได้โดยไม่ต้องพยายามข้าไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นแน่แต่หวังหลินเจ้าเล่ห์เจ้าแผนการมากเขาบาดเจ็บจริงหรือแค่แกล้งทำกันแน่ซื่อเจียมีท่าทีเปลี่ยนไปหลายอย่างและยังไม่มั่นใจร่างหวังหลินกำลังหายไปจนเป็นแสงราวกับเป็นปฏิกิริยาของร่างกายตอนที่ระงับอาการบาดเจ็บเอาไว้หากเขาบาดเจ็บอยู่จริงๆนี่คือโอกาสดีที่สุดหากข้าสังหารเขาและได้วิญญาณดวงที่สามมาไม่ว่าข้าจะมอบมันให้เซียนเต่าสีรุ้งหรือผีเท่าจางนี่ก็จะเป็นผลพลอยได้กับข้าในอนาคตข้าจะมีที่ยืนแม้แต่บนแผ่นดินเซียนดาราซื่อเจียกัดฟันแน่นและกำลังจะล้มเลิกการถอยแต่นางยังคงลังเลนางสะบัดแขนให้หมอกสีม่วงปรากฏกระบี่สีม่วงพุ่งทะยานจากข้างในและมุ่งหน้าไปหาหวังหลินข้าจะลองสักครั้งหากการกระทำของเขาน่าสงสัยเกินไปคงมีอะไรผิดพลาดซื่อเจียดวงตาส่องสว่างขึ้นมาและจ้องไปข้างหน้ากระบี่เหินสีม่วงรวดเร็วมากและเข้าประชิดหวังหลินในเสี้ยวพริบตาพอถึงระยะพันฟุตแววตาหวังหลินเย็นเยียบและยกนิ้วชี้ขวาขึ้นมากระบี่สีม่วงเต็มไปด้วยระดับบ่มเพาะขั้นแก่นแท้ดับสู่นิ้วหวังหลินสัมผัสปลายกระบี่ในทันทีพอแต่ไปความคิดหวังหลินแล่นอย่างรวดเร็วเขาล้มเลิกการแกล้งว่าบาดเจ็บและแสดงระดับบ่มเพาะสูงสุดทันทีหกแก่นแท้แรกได้ระเบิดออกมาจากร่างกายเข้าสู่ปลายนิ้วกระบี่พังทลายเป็นหมอกสีม่วงและเกิดเสียงดังสนั่นร่างหวังหลินสั่นเทาแต่ไม่ล่าถอยเขาจ้องมองซื่อเจียอยู่ห่างๆจิตสังหารผุดขึ้นมาในดวงตาหกแก่นแท้ครอบคลุมร่างกายและเป็นช่วงจังหวะที่เขาทรงพลังราวกับไม่ได้บาดเจ็บอันใดเขาจ้องมองซื่อเจียอยู่ชั่วขณะก่อนจะเย้ยและหันตัวไปซื่อเจียดวงตาเปล่งประกายอยู่ในวังวนเขาบาดเจ็บและไม่ใช่แค่บาดเจ็บทั่วไปหากเขาพยายามเล่นกลกับข้าเขาคงต้องแกล้งทำเป็นอ่อนแอเพื่อทำให้ข้าติดตามไปแต่เขาไม่ได้แกล้งทำเป็นบาดเจ็บและแสดงระดับบ่มเพาะสูงสุดเพื่อระงับอาการบาดเจ็บมาหลอกข้ามีเพียงคนที่บาดเจ็บจริงๆเท่านั้นและกลัวว่าคนอื่นจะมองออกถึงทำเช่นนี้โดยเฉพาะตอนที่นางเห็นวังวนปรากฏขึ้นรอบตัวหวังหลินมันเป็นสัญญาณว่าเขากำลังจะออกไปจากโลกนี้ทำให้นางมั่นใจมากขึ้นข้าเดาไม่ผิดหวังหลินเจ้าหนีไปไม่ได้แน่เจ้าพวกนั้นบอกว่าเจ้ามันเจ้าเล่ห์เหมือนจิ้งจอกแต่เจ้าก็ยังเผยจุดอ่อนซื่อเจียเก็บหินหยกและไม่ส่งข้อความออกไปแล้วแววตาปรากฏความโลภขึ้นมาและกังวลว่าหวังหลินจะหนีไปนางจึงก้าวออกไปจากวังวนโดยไม่ลังเลขณะที่ก้าวออกมาและวังวนหายไปนางจึงหมดทางหนีรอดโดยสิ้นเชิงในขณะที่นางก้าวออกไปร่างกายพลันเริ่มร่วงหล่นการเปลี่ยนแปลงฉับพลันนี้ทำให้สีหน้าท่าทางต้องเปลี่ยนอย่างมหาศาลไม่ดีแล้ววินาทีนั้นหวังหลินหันกลับมาและผุดจิตสังหารขึ้นเขาพุ่งใส่นางทันทีพร้อมกับแสงสีโลหิตติดตามมาด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในพริบตาซื่อเจียไม่มีเวลาแม้แต่การตอบสนองกระบี่โลหิตเข้าประชิดนางจนไม่มีเวลาแม้แต่การนำหินหยกออกมาร่างหวังหลินปิดบังทัศนวิสัยของนางไปแล้วโลหิตสาดกระจายออกมาจากหน้าอกของซื่อเจียและไหลย้อมเสื้อสีม่วงมันไม่ได้เป็นสีแดงแต่เป็นสีดำเสื้อผ้าของนางขาดแหว่งจนเผยผิวกายช่างเป็นภาพที่ทำให้ใครก็ต้องหัวใจเต้นตอนที่1756เดิมพันปกติแล้วนางจะนุ่งน้อยห่มน้อยมาก
ตอนนี้พอชุดที่ใส่ได้รับความเสียหายผิวกายหลายแห่งจึงเผยให้ได้รับชมหวังหลินเป็นคนเย็นชาต่อศัตรูแม้จะเป็นสตรีก็ไม่มีความเห็นอกเห็นใจหากเป็นคนอื่นแค่มองดูก็เกิดความปรารถนาได้แล้วกระบี่โลหิตแทงทะลุผ่านหน้าอกของซื่อเจียโลหิตสาดกระเซ็นไปทุกที่พร้อมกับมันส่งเสียงร้องหึ่งอย่างตื่นเต้นกระบี่โลหิตเต็มไปด้วยจิตสังหารยามใดที่พุ่งออกไปจะไม่กลับมาจนกว่าจะได้ดื่มโลหิตยิ่งโลหิตสาดกระเด็นออกมาจากหน้าอกของซื่อเจียสีหน้านางยิ่งซีดเผือดและกระอักโลหิตขณะที่ร่วงลงไปจึงหยิบสมบัติออกมาช่วยเหลือทว่าหวังหลินจะยอมปล่อยโอกาสให้นางได้อย่างไรวินาทีที่กระบี่โลหิตแทงใส่หน้าอกหวังหลินปรากฏตัวเบื้องหน้าซื่อเจียส่งแก่นแท้ของตัวเองพุ่งออกไปซื่อเจียไม่มีเวลาตอบโต้เลยแก่นแท้เพลิงเปลี่ยนกลายเป็นวิหกศักดิ์สิทธิ์ขนาดยักย้ายและห่อหุ้มนางเอาไว้พลังเพลิงโหมกระหน่ำรุนแรงอำนาจของมันมิอาจต้านทานต่อจากเปลวเพลิงก็เป็นแก่นแท้สายฟ้าที่เปลี่ยนกลายเป็นมังกรสายฟ้ามันพุ่งตามหลังวิหกศักดิ์สิทธิ์เข้าหาซื่อเจียจากนั้นเป็นแก่นแท้ชีวิตและความตายเวรกรรมและจิงเท็ดเส้นโลหิตผุดขึ้นในตาหวังหลินและแผ่กระจายออกมาล้อมรอบทั่วทุกมุมของซื่อเจียไม่ให้นางได้ถอยหนีท้ายที่สุดแก่นแท้สังหารได้เข้าไปในมือของหวังหลินจนมือเขากลายเป็นอาวุธที่สามารถสังหารได้ทุกชีวิตวินาทีที่แก่นแท้สังหารปรากฏดาราจักรดวงดาวจึงเยือกเย็นเกล็ดหิมะสีแดงก่อตัวขึ้นและเริ่มตกเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในชั่วพริบตาที่แก่นแท้ทั้ง7พุ่งออกไปซื่อเจียกระอักโลหิตอยู่3ครั้งจนตอนนี้นางก็ยังไม่สามารถนำสมบัติออกมาได้นางไม่มีเวลาแม้แต่การสร้างผนึกนางมองดูฝ่ามือยักย้ายทะลุผ่านแก่นแท้เข้ามาร่อนกลางหน้าผากพร้อมกับเสียงดังลั่นซื่อเจียกระอักโลหิตอีกครั้งเส้นโลหิตจำนวนมากผุดขึ้นรอบกายนางจนดูราวกับร่างกายกำลังฉีกขาดความเจ็บปวดผุดออกมาจากหัวใจแม้แต่วิญญาณดั้งเดิมก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสใบหน้าซีดเผือดและเกิดความสิ้นหวังทว่าในวินาทีนั้นร่างของนางที่กำลังทรุดโทรมพลันหยุดกึกราวกับกฎที่ตั้งไว้ไม่ให้เหาะเหินเริ่มหายไปแต่นี่คือส่วนหนึ่งของแผนหวังหลินขณะที่มันกำลังหายไปนั้นหวังหลินเข้าประชิดและชี้ไปที่ซื่อเจียหยุดชี้คราเดียวหยุดร่างกายหยุดความคิดหยุดวิญญาณหยุดฟ้าดินร่างซื่อเจียถูกห่อหุ้มด้วยวิชายับยั้งแม้แต่กฎได้หายไปแล้วนางก็ยังร่วงหล่นอย่างต่อเนื่องนางไม่สามารถนำสมบัติออกมาได้สักชิ้นเดียวความคิดจึงถูกหยุดไปด้วยหวังหลินระงับพลังสะท้อนและเข้าประชิดซื่อเจียรีบชี้ไปที่นางถึง9ครั้งแต่ละครั้งซื่อเจียจะสั่นเทาเนื่องจากหวังหลินส่งพลังผนึกเข้าใส่นางหลังจากทั้ง9จุดร่อนลงไปผนึกจึงสมบูรณ์แบบเขตอาคมคล้ายแมงมุมปรากฏขึ้นรอบซื่อเจียผนึกนางเอาไว้อย่างสิ้นเชิงหวังหลินสะบัดแขนเสื้อร่างซื่อเจียหายวับไปอย่างไร้ร่องรอยและถูกหวังหลินจับเอาไว้การต่อสู้ครั้งนี้สะอาดหมดจดใช้เวลาไม่ถึง10ลมหายใจหวังหลินไม่ได้สังหารซื่อเจียเพราะนางมีหลายอย่างที่เขาสนใจการจับนางเอาไว้จะทำให้เขาสามารถสังหารเมื่อใดก็ได้แสงโลหิตแล่นวาบและกลับคืนสู่หวังหลินก้าวเท้าออกไปปรากฏวังวนขึ้นด้านล่างเขาหายเข้าไปข้างในทันทีมีคนเข้ามาในโลกนี้3รอบแล้วการต่อกรในครั้งที่4นับว่ายากดังนั้นข้าต้องออกไปหวังหลินรู้ว่าโลกที่ล้มเหลวทั้ง300ใบนั้นเชื่อมต่อกับและเขาสามารถโผล่จากที่1ไปสู่อีกที่1ได้แม้จะไม่รู้ผนึกหวังหลินก็สามารถทะลวงข้ามผ่านไปได้ด้านหนึ่งในโลกที่ล้มเหลวใบหนึ่งวังวนปรากฏขึ้นส่งเสียงดังสนั่นจับความสนใจของคนที่นี่ทันทีขุนพลพยัคฆ์ขาวยืนอยู่ในท้องฟ้าเหนือดาวเคราะห์ดวงหนึ่งด้านล่างเขาเป็นทหารหลายล้านคนที่กำลังสู้รบในสงครามครั้งใหญ่โลหิตไหลดุจสายทานและคนตายอย่างต่อเนื่องทหารนับล้านแผ่กระจายกำลังกันออกไปไกลสุดสายตาสงครามระหว่างคนธรรมดาแบบนี้หาดูได้ยากยิ่งไม่คาดคิดว่าจะเจอการสังหารมากมายขนาดนี้ขึ้นที่นี่จงฆ่ากันอีกยิ่งฆ่ามากเท่าไรฆ่ายิ่งดูดซับจิตสังหารได้มากเท่านั้นแม้ข้าจะไม่สามารถนำมันออกไปจากที่นี่ได้ข้าสามารถใช้มันในโลกนี้ได้ข้าเป็นคนแรกที่เข้ามาในโลกนี้และกฎทั้งหมดข้าเป็นคนตั้งเองใครที่เข้ามาที่นี่จะได้รับผลกระทบจากกฎของข้าเว้นแต่จะเป็นเซียนเต่าสีรุ้งหรือผีเท่าจางขุนพลพยัคฆ์ขาวติดตามราชันเทพสีรุ้งมานานดังนั้นจึงรู้เรื่องโลกที่ล้มเหลวทั้ง300ใบเป็นอย่างดีตอนนี้เขาตื่นเต้นมากบนพื้นดินมี2กองทัพที่มีแม่ทัพของแต่ละกองด้านหนึ่งมีแม่ทัพขี่ม้าขาวลายเสือเขาสวมชุดเกราะสีขาวผ้าคลุมทำขึ้นจากหนังพยัคฆ์ดวงตาเย็นเยียบแต่เผยความตื่นเต้นพริบตานั้นมีการเชื่อมต่อกันลึกลับและมองไม่เห็นเกิดขึ้นระหว่างเขาและขุนพลพยัคฆ์ขาวในท้องฟ้ามีชายวัยกลางคนนั่งอยู่เบื้องหน้าขุนพลพยัคฆ์ขาวสีหน้าท่าทางมืดมันร่างกายเลือนลางราวกับโดนลมพัดก็หายไปได้ดวงตาหลับสนิทเม็ดเหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผากดูตื่นตระหนกเขาคือภาพมายาเหมือนขุนพลพยัคฆ์ขาวนอกจากทั้งสองแล้วไม่มีใครสามารถมองเห็นได้บนพื้นดินมีทหารนายหนึ่งในกองทัพที่กำลังต่อสู้กับกองทัพของขุนพลยักษ์ขาวเขาดูตื่นตระหนกและร้องคำรามพลันสะบัดหอกในมือสังหารศัตรูรอบกายแต่ร่างกายสั่นสะท้านมองไปบนท้องฟ้าด้วยความกลัวและโกรธเกรี้ยวเป็นพักรูปร่างหน้าตาของเขาเหมือนกับชายชราบนท้องฟ้าไม่มีผิดเพี้ยน
หากหวังหลินอยู่ที่นี่คงจำได้ทันทีว่าคนผู้นี้คือชายที่มาจากชั้น7ของหอคอยบนดาวเบญจธาตุโลกนี้เป็นของพยัคฆ์ขาวและเขาเป็นคนออกกฎวินาทีนั้นภาพมายาขุนพลพยัคฆ์ขาวมองขึ้นไปดวงตาเผยแสงประหลาดส่วนบนพื้นขุนพลสวมผ้าคลุมพยัคฆ์เองก็มองไปบนท้องฟ้าและเยาะเย้ยอีกคนกำลังมาจะเป็นใครกันชายวัยกลางคนพลันมองขึ้นไปเมื่อสัมผัสถึงวังวนได้เขาเผยท่าทีโหดเหี้ยมมาอีกยิ่งคนมากขึ้นยิ่งมีโอกาสฆ่าเจ้าพยัคฆ์ขาวและกดบัตรซบหนี้วังวนหมุนติ้วและมีร่างเลือนลางโผล่ขึ้นมาพอร่างนั้นเริ่มชัดเจนวังวนรอบๆจึงเริ่มหายไปขณะที่วังวนกำลังหายไปอย่างสมบูรณ์มีแสงสีโลหิตกระพริบว่ากระบี่โลหิตพุ่งออกไปกวาดผ่านบริเวณแสงสีโลหิตสาดกระจายจนพื้นที่ปกคลุมไปด้วยจิตสังหารเข้มข้นหวังหลินยืนมองออกไปข้างหน้าอย่างสงบนิ่งพอสัมผัสวินแผ่กระจายออกไปขุนพลพยัคฆ์ขาวและชายวัยกลางคนมีสีหน้าเปลี่ยนไปขุนพลพยัคฆ์ขาวมีดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นรุนแรงเขาเริ่มหัวเราะเสียงดังไปยังท้องฟ้าเขามาที่นี่จริงๆสวรรค์อยู่ข้างข้าชายวัยกลางคนตกตะลึงไปเช่นกันและขบคิดเงียบๆแต่เผยท่าทีเย้ยๆราวกับกำลังมองดูใครสักคนกำลังวิบัติหวังหลินแผ่กระจายสัมผัสวิญญาณออกไปยังดวงดาวโลกใบนี้ใหญ่กว่าโลกที่หวังหลินใช้มันมีขนาดเท่ากับดาวฤกษ์ฟ้ากระจ่างและทุกชั้นฟ้ารวมกันแต่ก็ยังมีดาวเคราะห์9 ดวงเท่านั้นหลังจากกระจายสัมผัสวินหวังหลินค้นพบกลิ่นอายของขุนพลพยัคฆ์ขาวและชายวัยกลางคนทว่าเขากลับไม่สามารถตามหาร่างของทั้งสองได้หวังหลินขมวดคิ้วและสำรวจดาราจักรแห่งนี้อย่างละเอียดกฎถูกตั้งไว้ที่นี่แล้วข้าแค่ไม่รู้ว่ากฎนั้นคืออะไรและเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าถึงหาขุนพลพยัคฆ์ขาวและอีกคนไม่เจอสัมผัสวินของหวังหลินร่วมกันไปบนดาวเคราะห์ดวงที่3และจับจ้องไปยังการเข็นฆ่ากันของทหารหลายหมื่นนายสายตาพลันหรี่แคบผ่านไปสักพักหวังหลินจึงเข้าใจเป็นแบบนี้เองหวังหลินยืนอยู่ตรงนั้นและไม่ได้ก้าวออกมาด้วยวิธีนี้เขาจึงยังอยู่นอกผลของกฎที่ตั้งเอาไว้หลังจากเห็นทุกอย่างแล้วจึงสามารถตัดสินใจให้ได้ว่าจะอยู่หรือไปใครตั้งกฎไว้และใครเป็นคนได้ประโยชน์ข้าต้องลองไปดูหวังหลินสะบัดแขนวังวนที่หายวับไปพลันปรากฏขึ้นอีกครั้งหากใครมาเห็นแบบนี้คงคิดว่าหวังหลินกำลังจะหนีสหายเซียนหวังทำไมรีบจากไปเร็วนักเล่าข้าเป็นคนตั้งกฎไว้ที่นี่ขึ้นเองหากเจ้ากล้าเข้ามาเรามาเดิมพันกันสักครั้งน้ำเสียงของขุนพลยักษ์ขาวดังกึกก้องไปทั่วดาราจักรและเข้าถึงจิตใจหวังหลินหวังหลินมีสีหน้าเรียบนิ่งแต่เย้ยๆในใจเขาได้รับคำตอบที่ต้องการแล้วเดิมพันอะไรเดิมพันว่าเจ้าจะแพ้ให้กับกฎของข้าหลังจากเจ้าเข้ามาโอ้เช่นนั้นเจ้าเดิมพันกับอะไรหวังหลินกระจายสัมผัสวินอย่างช้าๆหากเจ้าแพ้วิญญาณดวงที่3กลายเป็นของข้าหากเจ้าชนะข้าจะเอ่ยคำสาบานว่าจะกลายเป็นทาสของเจ้าไป10,000 ปีข้าจะทำสัญญาด้วยสายโลหิตเทพด้วยน้ำเสียงขุนพลพยัคฆ์ขาวดังกึกก้องทั่วดาราจักรหวังหลินมีสีหน้าเหมือนเดิมมีเพียงรอยยิ้มที่มิอาจมองเห็นผุดขึ้นบนใบหน้า